สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพนมน้ำบุตรนี่กับพี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศฝนตกครับฝนตกแดดออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางนี้ฝนตกเลยครับนี่ทางนี้ฝนตกแต่ทางนี้เป็นแดดออกครับแดดออกทางนี้ฝนตกครับบรรยากาศตอนแรงๆครับกลับจากทำการทำงานเนาะพี่น้องเนาะกลับจากทำการทำงานครับฝนตกแดดออกเลยทงไฮทงหน้าเดี๋ยวละครับพี่น้องโอ้มองนี่เพิ่งกระดำแล้วครับหน้าไก่บ้านหัวทางไดน้ำครับพี่น้องหน้าตีนบ้านทางนี้แดดครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งแดดบ้านนี้แจ่มเลยแต่ทางนี้ปัดตกครับฝนตกแดดออกครับอันนี้เพิ่นตัดเลยครับผมนี่เพิ่นตัดใบเนาะงามครับเขาไก่หน้ากับหน้าติดบ้านเนี่ยงามนะครับแต่ตัดออกเขาอันนี้ตัวนี้จะเป็นหน้าดำครับเพิ่นบริวารตรงนี้เพิ่นดำเอาครับอันนี้เพิ่นดำเอาบรรยากาศครับผมอันซ่อนเขาเพิ่นครับพี่น้องขนาดตัดแล้วก็ยังสูงอยู่เพิ่นตัดใบออกซื่อครับคักแล้วเขาปีนี้พี่น้องเลยไปทางใดก็ได้ไปทางใดก็คักครับเขาปีนี้คักยังวะทีงามเพิดจุหม่องครับผมงามเพิดจุหม่องพี่น้องอันนี้เพิ่งดำครับผมสาดตะกาเนาะบรรยากาศเอาบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งครับเขียวกระจีครับเขาเขียวแล้วเขาเริ่มเขียวแล้วพี่น้องเขาเขียวแล้วครับอีกน้อยกับเขาตั้งท้องเนาะขอบคุณครับเพื่อนๆเด้อเดี๋ยวรับชมคลิปครับผมพอกันคลิปหน้าครับวันนี้ฝนตกแดดออกครับ